Versus นะครับคือเรื่องราวของมนุษยชาติทั้ง13ดวงดาวที่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยทำให้โลกทั้ง13ดวงดาวเนี่ยผสานเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันครับนอกจากมนุษย์ของดาวนั้นๆที่จะมาโผล่รวมกันในโลกเดียวแล้วเนี่ยมันยังมีศัตรูตามธรรมชาติของดวงดาวนั้นๆตามกันเข้ามาด้วยและแน่นอนครับว่าถ้าพูดถึงคำว่าศัตรูตามธรรมชาตินั่นหมายถึงศัตรูที่เราไม่มีทางกำจัดมันได้ตามธรรมชาตินั่นเองนะครับอย่างเช่นงูที่เป็นศัตรูตามธรรมชาติของหนูอะไรเงี้ยก็คือสู้ไม่ได้หรือว่าจะเป็นสิงโตที่กินกวางไม่มีทางสู้สิงโตได้ทำได้มากสุดก็แค่หนีแล้วอะไรกันล่ะคือศัตรูตามธรรมชาติของมนุษย์เรื่องนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าศัตรูตามธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วเมื่อโลกมันถูกผสานกันเนี่ย13เผ่าพันธุ์13ดวงดาวเนี่ยมาอยู่ในโลกเดียวกันด้วยนะคิดดูสิว่ามันจะวายป่วงมากขนาดไหนเดิมทีมนุษยชาติก็ไม่สามารถต่อกรกับศัตรูตามธรรมชาติของตัวเองได้อยู่แล้วและถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ให้พวกมันสู้กันเองล่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของVersusนั่นเองนะครับที่จะให้ศัตรูตามธรรมชาติอันแข็งแกร่งของแต่ละดวงดาวเนี่ยเข้ามาซัดห้ำหั่นกันเองนี่แหละครับคือความมันของเรื่องนี้จนเกิดมาเป็นบทสรุปที่ยากเกินจะคาดเดาว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่อย่างที่บอกไปในล้อวง EP ที่98นะครับที่ตอนนั้นผมรีวิวVersusแค่เล่ม1นะว่าเดี๋ยวเนี่ยคลิปเต็มจะมาอีกไม่ช้านะครับตอนนี้ก็คือมาแล้วนั่นเองนะต้องขออภัยด้วยจริงที่ใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับด้วยความที่เนื้อหาของเรื่องราวเนี่ยมันเยอะมากนะครับแม้จะมีเนื้อหาแค่5เล่มเนี่ยแต่ก็เล่นเอาผมเนี่ยต้องเปิดไปเปิดมาอยู่หลายรอบเลยทีเดียวกว่าจะได้ข้อมูลนี้มาให้แบบครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็เลยก่อเกิดมาเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคลิปที่จะบอกว่าศัตรูตามธรรมชาติตัวไหนแข็งแกร่งที่สุดตามความเห็นของผมนะครับที่ต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นเพราะว่าศัตรูทางธรรมชาติทั้ง13รูปแบบ13เผ่าพันธุ์เนี่ยมันยังแสดงพลังออกมาได้ไม่หมดเลยนะครับบางตัวก็ยังไม่โผล่หน้ามาในเนื้อเรื่องด้วยซ้ำบางเผ่าพันธุ์ก็กักพลังตัวเองไว้ซะเหลือเกินในลิสต์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับว่าอะไรน่าจะแข็งแกร่งกว่าอะไรนะครับด้วยข้อมูลทั้งหมดที่มีในปัจจุบันนี้เท่านั้นเองนะครับมันไม่ใช่แฟกต์นะย้ำกันทีมันไม่ใช่แฟกต์แต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมคิดซะว่าเอาไว้ฟังเพลินๆตอนเดินเล่นตอนล้างจานตอนเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบแล้วเนี่ยคุณคิดเห็นแตกต่างจากผมยังไงเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับว่าศัตรูทั้ง13โลกนี้เนี่ยใครแข็งแกร่งที่สุดนะครับผมก็ขอพาไปรู้จักกับโลกและศัตรูตามธรรมชาติทั้ง13ก่อนละกันว่าในแต่ละโลกเนี่ยศัตรูตามธรรมชาติของเขาเป็นอะไรกันบ้างมาเริ่มกันที่โลกแรกกันเลยนะครับกับโลกแดนมารซึ่งศัตรูตามธรรมชาติก็คือเผ่าปีศาจ2นะครับโลกจักรกลศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่าหุ่นยนต์นั่นเองนะ3โลกปรสิตศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่าพาราไซต์4โลกคนยักษ์ศัตรูตามธรรมชาติก็คือเผ่าคนยักษ์5โลกมหาภัยศัตรูตามธรรมชาติก็คือสัตว์ประหลาดยักษ์6โลกอสูรฟ้าศัตรูตามธรรมชาติก็คือมนุษย์ต่างดาว7โลกไพลทมินศัตรูตามธรรมชาติก็คือธรรมชาติ8โลกวิถีใหม่ศัตรูตามธรรมชาติก็คือมนุษย์พันธุ์ใหม่9โลกพระพิโรธศัตรูตามธรรมชาติก็คือพระเจ้า10โลกคำสาปวินาศศัตรูตามธรรมชาติก็คือคำสาป11โลกเกมนรกศัตรูตามธรรมชาติก็คือเกม12โลกไร้กฎศัตรูตามธรรมชาติก็คือมนุษย์และ13โลกพฤกษายักษ์ศัตรูตามธรรมชาติก็คือต้นไม้ยักษ์และต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการจัดลำดับความโหดร้ายของศัตรูตามธรรมชาติที่ผมคิดว่าอ่อนที่สุดไปจนถึงเก่งที่สุดนะครับแต่จะไม่ได้จัดครบทั้ง13โลกนะเพราะว่ามันยังมี2โลกด้วยกันครับที่ยังไม่ค่อยมีข้อมูลปรากฏออกมาในเรื่องมากนักครับนั่นก็คือโลกเกมนรกที่ศัตรูตามธรรมชาติก็คือเกมใช่ไหมฮะแต่เรายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเกมเนี่ยมันหมายถึงอะไรเพราะฉะนั้นโลกเกมนรกเนี่ยขอยังไม่จัดละกันและอีกโลกหนึ่งก็คือโลกพฤกษายักษ์ที่ศัตรูตามธรรมชาติก็คือต้นไม้ยักษ์
เรามีข้อมูลเกี่ยวกับมันน้อยมากๆจริงๆนะรู้แค่เพียงว่าต้นไม้โลกเนี่ยมันจะดูดทรัพยากรต่างๆของโลกนะครับจนสุดท้ายเนี่ยโลกก็จะแบบเหมือนสูญสิ้นไปนอกจากนี้เนี่ยที่เรารู้ข้อมูลนะก็คือถ้าเกิดมนุษย์คนไหนได้มองเห็นต้นไม้โลกเนี่ยแบบด้วยตาเนื้อของตัวเองเนี่ยมนุษย์คนนั้นจะตื่นตะลึงจนสลบไปเลยเรารู้จักมันแค่นี้เองเพราะฉะนั้น2โลกนี้นะผมขอยังไม่วัดละกันเราจะวัดกันแค่11โลกเท่านั้นลำดับที่11นะครับโลกไร้กฎศัตรูตามธรรมชาติก็คือมนุษย์หรือเหล่าอันธพาลนั่นเองนะที่จะมีฟีลลิ่งเหมือนกับหนังเรื่องแมดแม็กเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเป็นโลกหลังการล่มสลายเป็นโลกดิสโทเปียที่ไร้กฎหมายโลกนี้เนี่ยจึงเต็มไปด้วยเหล่าอันธพาลมากมายเลยนะครับโดยหลักๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยแก๊งอันธพาลถึง7แก๊งใหญ่ที่จะถูกเรียกว่า7สามานตอนนี้เนี่ยมันได้ปรากฏออกมาเพียงแค่แก๊งเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือแก๊งที่ชื่อว่าเคียวไคโดยมีผู้นำก็คือรินริแม้ว่าจะเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่กลับไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมไม่มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสิ่งเหล่านี้นี่เองนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปและกลายเป็นศัตรูตามธรรมชาติของโลกนี้แล้วเมื่อสิ่งที่ผมบอกคุณไปข้างต้นนี้เนี่ยลินริเลยมักจะสร้างการทดลองที่น่ากลัวตามมามากมายนะครับเพื่อที่จะทดสอบผลลัพธ์เพื่อให้ฝั่งตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดนะอย่างเช่นการใช้เผ่าคนยักษ์มาเป็นอาวุธชีวภาพที่ควบคุมคนยักษ์ผ่านเครื่องมือบางอย่างนะครับที่เป็นของเหล่าหุ่นยนต์มาก่อนรวมไปถึงมีอาวุธและเทคโนโลยีจากแทบจะทุกโลกเพราะด้วยความอยากรู้อยากเห็นและอยากเข้าใจพวกมันอย่างลึกซึ้งจึงมีทั้งยาเรสของคนยักษ์ power suit ของโลกจักรกลหรือแม้แต่ดาบผู้กล้าที่ได้มาจากการปล้นฆ่าและแย่งชิงไว้ในครอบครองเรียกได้ว่าความโหดร้ายระดับนี้แม้รูปร่างจะเป็นมนุษย์แต่จิตใจของพวกมันเนี่ยไม่ต่างอะไรกับปีศาจชั่วร้ายเลยทีเดียวแต่ถึงแม้ว่าจะชั่วร้ายและฉลาดขนาดไหนนะครับสุดท้ายเนี่ยพวกมันก็ยังมีข้อจำกัดในด้านร่างกายที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีทำให้หากโดนการโจมตีที่รุนแรงหรือเป็นวงกว้างสเกลสงครามพวกมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนักโดยส่วนตัวเนี่ยจึงขอจัดอันดับความอันตรายไว้ต่ำสุดก่อนเลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นคนเหมือนกันนะอาจจะพูดคุยกันได้ก็ได้อันดับที่10โลกไพลทมินศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่าธรรมชาติศัตรูตามธรรมชาติของโลกนี้นะครับเป็นป่าขนาดใหญ่โตมโหฬารขนาดที่ทำให้มนุษย์เนี่ยดูตัวเล็กจิ๋วเป็นถนัดตาเลยโดยป่าเนี่ยจะถูกแบ่งเป็นพื้นที่ประกอบไปด้วยป่าเขียวป่าน้ำเงินป่าแดงและป่าดำในบรรดาทั้ง4ป่านี้ป่าเขียวเนี่ยดูจะเป็นอะไรที่อยู่สบายมากที่สุดแล้วนะครับเพราะมีระบบนิเวศที่เข้าใจง่ายอย่างสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กแต่ถึงจะบอกว่าสบายที่สุดแต่ก็ตายได้ง่ายๆเลยถ้าไม่ระวังนะเพราะอย่างที่บอกไปว่าป่าเนี่ยมันเป็นป่าขนาดมหึมาครับดังนั้นสัตว์ป่าในป่าจะมีขนาดที่ใหญ่โตมากกว่าปกติหลายเท่าเลยมีทั้งงูยักษ์ทั้งนกยักษ์พร้อมจะล่าเราอยู่ตลอดเวลาต่อมาก็คือป่าแดงสิ่งมีชีวิตที่เราเจอตัวแรกก็คือหมีซึ่งตอนแรกที่เห็นเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นแค่หมีสีน้ำตาลธรรมดาโตเต็มวัยนะแต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือลูกของหมีอหังการครับซึ่งเป็นสัตว์ร้ายแห่งป่าแดงซึ่งตัวแม่ของมันนั้นนะครับตัวใหญ่โตอย่างภูเขาเลยแน่นอนว่าความอันตรายของมันไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับว่ามันน่าจะขนาดไหนอ่ะจุดสังเกตที่ไม่แน่ใจว่าถูกต้องไหมนะครับก็คือป่าเขียวเนี่ยสิ่งมีชีวิตจะเหมือนกับสัตว์ปกติแค่ขนาดใหญ่แต่สัตว์ในป่าแดงเนี่ยนอกจากขนาดใหญ่โตอย่างกับปีศาจแล้วยังดูดุร้ายกว่าป่าเขียวมากๆเลยนะครับซึ่งในตอนนี้ข้อมูลของป่าอื่นๆก็ยังไม่มีข้อมูลมากนักนะนอกจากขนาดป่าที่มีพื้นที่มโหฬารแบบสุดๆทำให้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังหรือทรงภูมิปัญญาอยู่ในป่าเหล่านี้อีกก็เป็นได้นะครับแต่ก็จากข้อมูลที่มีในปัจจุบันเลยให้อยู่ตำแหน่งนี้ไปก่อนละกันเพราะอย่างน้อยนะครับมันก็ดูเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานอะถ้าเกิดว่าเจอเหลี่ยมซะหน่อยเจออะไรซะหน่อยเนี่ยก็อาจจะจัดการได้ไม่ยากมากอันดับที่9โลกวิถีใหม่ศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่ามนุษย์พันธุ์ใหม่มนุษย์พันธุ์ใหม่นะครับทางด้านรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยถ้าไม่นับเรื่องการแต่งตัวที่ดูโลกอนาคตมากๆแฟชั่นแบบเห็นแล้วแบบเข้าไม่ถึงก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีความแตกต่างจากมนุษย์ปกติเลยสิ่งที่ทำให้พวกมันแตกต่างจากมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของพลังพิเศษนั่นเองครับพวกมันนะครับมีพลังพิเศษที่มีพลังทางกายภาพสูงมากทั้งพละกำลังและความเร็วเนี่ยคือเหนือมนุษย์ธรรมดาไปไกลโขเลยนะให้นึกภาพว่าพวกมันเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ X-Men หรืออัลเฟนอกใน Kamen Rider Fight the Movie Paradise Lost ก็ได้นะครับที่เมื่อพละกำลังและสติปัญญาสูงขึ้นมากจนมองคนธรรมดาหรือมนุษย์พันธุ์เก่าแบบเราเนี่ยไม่ต่างจากมดปลวกแม้ว่าการต่อสู้จะเกิดขึ้นใกล้ๆแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหันมาสนใจเลยแม้แต่น้อยเหมือนกับว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยฟีลเหมือนเรากินข้าวแล้วเห็นหมากัดกันเราก็คงไม่ได้ลุกหนีใช่ไหมล่ะก็แค่หมากัดกันก็ไม่อันตรายนั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนกับเราเป็นอย่างนั้นเลยแหละ
นอกจากนี้นะครับพวกมันเหล่านี้นะยังสามารถแยกแยะระหว่างมนุษย์พันธุ์เก่าและพันธุ์ใหม่ได้อย่างง่ายดายด้วยนะผ่านกลิ่นของคนคนนั้นอย่างในเนื้อเรื่องที่ผู้กล้าอาริโอและพรรคพวกปลอมตัวเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่การแต่งกายภายนอกเนี่ยคือเป๊ะดูยังไงก็แยกไม่ออกแต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนจับได้ง่ายอยู่ดีนะครับและด้วยนิสัยที่ยิงทะนงของมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่คิดว่าสิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากเผ่าพันธุ์ตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่โง่เหมือนกับลิงทำให้เกิดการประมาทเลินเล่ออยู่บ่อยครั้งจนทำให้โดนเล่นงานไปยับเยินในหลายๆครั้งอยู่เหมือนกันนะครับข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นี้บอกตามตรงว่าก็ยังมีไม่มากขนาดนั้นนะยังไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยซ่อนไม้เด็ดอะไรเอาไว้อีกถ้าเรื่องดำเนินไปไกลกว่านี้ผมอาจจะให้พวกเขาอยู่ลำดับที่สูงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคือบอกตามตรงนะว่าไอ้เผ่าพันธุ์นี้เนี่ยโคตรหน้าหมั่นไส้นะครับชอบเหยียดเผ่าพันธุ์อื่นไม่พอนะครับตัวเองตายเป็นร้อยเป็นพันก็ทำหน้านิ่งบอกชิวๆควบคุมได้แต่ที่ไหนได้นะครับมันก็มีเหงื่อตกเหมือนกันแหละผมว่าไอ้เผ่าพันธุ์นี้ผมหมั่นไส้ส่วนตัวเลยแล้วล่าสุดที่เห็นในเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับก็คือมีคนของเผ่าพันธุ์มนุษย์พันธุ์ใหม่เนี่ยเริ่มที่จะติดเชื้อพาราไซต์กลายสภาพเป็นเวิร์มไปแล้วหลายคนอยู่เหมือนกันนะผมก็เลยให้ไอ้พวกนี้ไว้ที่อันดับ9ไว้ก่อนละกันนะครับอันดับที่8โลกคนยักษ์ศัตรูตามธรรมชาติก็คือเผ่าคนยักษ์เผ่าคนยักษ์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดตัวใหญ่โตตามชื่อของมันเลยนะพวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่บ้าการต่อสู้ทุกลมหายใจวันๆไม่ทำอะไรคือจะบวกอย่างเดียวแต่สติปัญญาพวกมันเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ฉลาดมากนะขนาดนั้นคือไม่ถึงกับบื้อสมองกล้ามไปเลยแต่มันจะเป็นพวกแบบคิดอะไรไม่ซับซ้อนคิดอะไรชั้นเดียวอะไรแบบเนี้ยอย่างน้อยก็พอจะพูดคุยสื่อสารกันได้อยู่บ้างให้ฟีลเหมือนกับพวกออกพวกโทรในหนังหรือว่าสื่ออื่นๆนะครับประมาณนั้นเลยโดยพวกมันมักจะอาศัยและออกล่ากันเป็นกลุ่มใหญ่โดยใช้แค่กระบองไม้ขนาดใหญ่เป็นอาวุธพูดตามตรงว่าถ้าเกิดเผ่าคนยักษ์นี้มีดีแค่นี้เนี่ยผมคงจะให้มันอยู่อันดับต่ำกว่านี้ไปแล้วบางทีเนี่ยอาจจะต่ำที่สุดในลิสต์นี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ที่มันยังอยู่ได้ถึงอันดับนี้เนี่ยต้องยกความสุดยอดให้กับตัวแบกของเผ่าพันธุ์ของมันอย่างกิงแบ็กที่เป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์คนยักษ์เลยครับตัวกิงแบ็กเองนี่แหละคือความเก่งมันคนละโลกกับคนยักษ์ตนอื่นๆแบบสิ้นเชิงเลยทั้งขนาดตัวที่ใหญ่กว่าคนยักษ์ธรรมดาทั่วไปหลายเท่าพละกำลังมหาศาลชนิดที่ว่าแตกต่างจากตัวอื่นในเผ่าแบบตัวอื่นเนี่ยไม่ได้เศษเล็บของมันเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าข้อดีของกิงแบ็กคือความน่าเกรงขามตรงไปตรงมาและทรงพลังข้อเสียใหญ่ของเขาก็คือมันซื่อบื้อครับบ่อยครั้งเลยเนี่ยที่มันทำลูกน้องหรือว่าลูกในไส้ตัวเองตายแบบงงๆแล้วมาร้องไห้เหมือนกับว่าคนอื่นทำหรือนิสัยสมองกล้ามที่เอาแน่เอานอนกับมันไม่ค่อยได้นี่แหละที่ทำให้ผมคิดหนักเลยครับว่าจะวางความเก่งกาจของเผ่าคนยักษ์ไว้ตรงไหนดีพอดูท่าแล้วเนี่ยนอกจากกิงแบ็กนะครับตัวอื่นในเผ่าเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่เลยและมักจะถูกเผ่าพันธุ์อื่นจัดการได้ไม่ยากนักแถมเราก็ยังไม่รู้ว่าพลังที่แท้จริงของกิงแบ็กเนี่ยมันแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ขนาดไหนเพราะยังไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมากขนาดนั้นนะหรือถ้าเจอแล้วก็ยังไม่มีแมตช์ไหนที่แบบต่อสู้กันอย่างจริงจังขนาดนั้นและในเรื่องนี้นะครับมีแค่พลังอย่างเดียวเนี่ยก็ใช่ว่าจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะเกิดโดนเผ่าพันธุ์ที่มันฉลาดเหลี่ยมๆเอาเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยกิงแบ็กอาจจะเสียท่าได้เหมือนกันนะเพราะคิดแบบนี้แหละผมก็เลยขอวางตำแหน่งของเผ่าคนยักษ์เนี่ยไว้ที่ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ7โรคปรสิตศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่าพาราไซต์นะครับอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายขนาดนั้นด้วยตัวมันเองเพียวๆเพราะตัวมันเดี่ยวๆเนี่ยเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอแต่เมื่อใดก็ตามนะที่พวกมันเนี่ยได้เกาะติดและยึดร่างสิ่งมีชีวิตนั้นๆสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะกลายร่างเป็นหุ่นเชิดของพวกมันโดยสมบูรณ์แน่นอนว่ามนุษย์โลกปรสิตถูกพวกมันยึดร่างกันไปเยอะเลยแหละฟีลเหมือนกับซอมบี้ใน Resident Evil อะไรอย่างนั้นนะคือพวกมันจะฝังไข่ขนาดเล็กไว้ในร่างกายของเหยื่อซึ่งสามารถแพร่พันธุ์ทางปากหรือผิวหนังได้โดยปะปนไปกับของเหลวในร่างกายครับส่วนใหญ่เหยื่อจะไม่รู้ตัวด้วยเช่นแค่โดนเลือดของคนที่ติดเชื้อสาดใส่ผิวหนังแค่เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ติดเชื้อได้แล้วนะครับโดยอาการของคนที่ติดเชื้อเนี่ยจะสามารถดูได้จากการที่เหยื่อคนนั้นจะมีอาการคันตามตัวมีไข้อ่อนๆหรือมีนิสัยที่ก้าวร้าวขึ้นเล็กน้อยซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ดูยากอยู่ดีนะในทีแรกความน่ากลัวของมันค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับภัยจากโลกอื่นๆที่ดูจะมีความโหดร้ายและจับต้องได้มากกว่าคือลองเทียบดูดิระหว่างพระเจ้าต้นไม้ยักษ์หรือว่าเผ่าจอมมารจอมปีศาจและปรสิตเข้าใจใช่ไหมคือพอพูดว่าปรสิตอะไรเงี้ยมันดูแบบทำไมมันดูอ่อนๆวะเทียบกับตัวอื่นๆอะไรอย่างงี้ถูกไหมแต่ก็นั่นแหละครับมันก็คือแค่ความเข้าใจผิดของผมนะเพราะเขาจริงนะครับเจ้าพวกพาราไซต์พวกนี้มันอันตรายมากคือในโลกเดิมเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่มันจะสามารถหลอมรวมได้เนี่ยอย่างมากก็แค่มนุษย์ใช่ไหมล่ะครับก็เป็นแค่เหมือนกับซอมบี้เดินได้เนอะแต่เมื่อพาราไซต์เหล่านี้มาปรากฏในโลกที่หลอมรวมกันนี้แล้วเนี่ยเหยื่อของพวกมันไม่ได้มีแค่มนุษย์อีกต่อไปครับแ
แต่เป็นสิ่งมีชีวิตทุกอย่างรวมไปถึงมอนสเตอร์ต่างๆด้วยยิ่งในเรื่องตอนนี้น่ะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพื้นที่ป่าแดงเนี่ยได้ถูกเหล่าพาราไซต์ยึดครองพื้นที่ไปหมดแล้วทำให้สัตว์ป่าเกิดการกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดที่ถูกเรียกว่าเวิร์มครับแล้วคือไอ้เจ้าแม่หมีตัวทั้งภูเขาเนี่ยมันถูกสิงจนกลายร่างเป็นซูเปอร์เวิร์มคือโคตรของโคตรน่ากลัวเลยครับพอเจ้าพาราไซต์เนี่ยมันจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นตามโฮสต์ที่มันไปเกาะสิงด้วยนั่นเองแล้วในเนื้อเรื่องนะตอนที่เจ้าหมียักษ์ตัวนี้ที่กลายเป็นซูเปอร์เวิร์มไปแล้วเนี่ยออกมาต่อสู้กับพวกตัวเอกของเรานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสถานการณ์ในเรื่องเนี่ยมันพาสิ้นหวังกันสุดๆถึงขนาดที่ว่ามนุษย์หลายคนในเรื่องเนี่ยถึงกับเข่าอ่อนสวดมนต์อ้อนวอนภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้ากันเลยแหละครับแม้ว่าเหล่าพาราไซต์จะดูแข็งแกร่งมากขนาดนี้นะครับแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีจุดอ่อนซะทีเดียวเลยนะเบื้องต้นเนี่ยชาวโลกปรสิตก็ได้ทำการผลิตยาแคปซูลป้องกันเจ้าเชื้อตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับแต่ก็แน่นอนครับว่าปริมาณของมันเนี่ยไม่เพียงพอที่จะแจกจ่ายให้กับทุกคนจนเจ้ายาแคปซูลตัวนี้กลายเป็นของหายากถึงขนาดที่ว่ามนุษย์เนี่ยต้องฆ่าเพื่อแย่งชิงแคปซูลนี้กันเลยทีเดียวยังไงก็ตามนะครับเจ้าแคปซูลตัวนี้เนี่ยมันทำได้แค่ป้องกันการติดเชื้อเท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณติดเชื้อไปแล้วมากินทีหลังเนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดีและอีกวิธีหนึ่งนะที่ถูกค้นพบภายในเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับนั่นก็คือถ้ารู้ว่าใครติดเชื้อไปแล้วเนี่ยต้องรีบกักกันตัวเหยื่อคนนั้นด้วยเวทมนต์ครับแล้วใช้เวทมนต์ในการทรมานร่างของเหยื่อนั้นให้เจียนตายไปพร้อมๆกับเจ้าพาราไซต์ในร่างสุดท้ายเนี่ยพาราไซต์ที่อยู่ในร่างก็จะทนไม่ไหวดีดเด้งออกมาจากปากของเหยื่อคนนั้นเองครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเจ้าพวกพาราไซต์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่รับมือได้ยากมากๆเพราะมันมองไม่เห็นด้วยตานี่แหละและยิ่งไปฝังอยู่ในตัวสัตว์ประหลาดเก่งๆคือยิ่งรับมือได้ยากกันไปใหญ่ไหนจะต้องหลบการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อไปไหนจะต้องกลัวการติดเชื้อไหนจะต้องกลัวไวรัสอะไรโอ้โหต่างๆนานาคือแม้ว่าตาเปล่าจะมองไม่เห็นชัดๆเนี่ยแต่มันก็เป็นศัตรูตามธรรมชาติที่เรียกได้ว่าน่ากลัวมากจริงๆนะครับอันดับที่6โลกคำสาปวินาศศัตรูตามธรรมชาติก็คือคำสาปข้อมูลของโลกคำสาปวินาศเนี่ยยังนับว่ามีข้อมูลให้พูดถึงค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเทียบกับโลกอื่นเรารู้เพียงแต่ว่าถ้าใครโดนคำสาปเล่นงานไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีวิธีแก้ให้หายได้เลยไม่เหมือนกับพวกพาราไซต์ที่ยังพอทำอะไรได้บ้างคำสาปเนี่ยสุดๆก็ได้แค่หาทางบรรเทาอาการแต่ไม่มีวิธีการรักษาจริงจังเลยนะครับบาสคนจากโลกคำสาปวินาศเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่าคำสาปโสมมทำให้แผ่นดินเน่าเฟะทะเลขุ่นมัวดวงดาวเย็นเยียบโดยความร้ายแรงของคำสาปยังไม่ได้มีเคสให้เราเห็นมากนักในเนื้อเรื่องแต่ที่ผมให้คำสาปอยู่เหนือกว่าพวกพาราไซต์เนี่ยมันเป็นเพราะเครื่องมือตัวหนึ่งจากโลกคำสาปนั่นเองครับนั่นก็คือเครื่องแปลงวิญญาณมันคือวัตถุจากอารยธรรมในอดีตของโลกคำสาปวินาศมันสามารถดูดกลืนพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอโดยรอบนำมาแปลงเป็นพลังงานสร้างวัตถุออกมาได้ซึ่งวัตถุที่สร้างออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรได้ทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ยารักษาจนมอเตอร์ไซค์จนเป็นเต็นท์จนเป็นอาวุธคืออเนกประสงค์มากๆอย่างในเนื้อเรื่องเนี่ยตัวของบาสก็ได้ดูดพลังชีวิตของเผ่าปีศาจที่ใกล้ตายจนเกิดเป็นยานพาหนะคล้ายกับยานบินขนาดเล็กช่วยพวกตัวเอกของเราเนี่ยออกมาจากเหตุการณ์อันตรายได้อย่างทันท่วงทีหรืออย่างก็มีช่วงที่จับพลังงานวิญญาณมาแปลงเป็นเรลกันพลังงานสูงเพื่อยิงใส่ศัตรูก็มีเหมือนกันหรือตอนไม่มีบ้านพักก็แปลงพลังงานกลายเป็นเต็นท์เป็นปืนพกคือเป็นได้หมดอย่างที่บอกไปเรียกได้ว่ามันคืออุปกรณ์อเนกประสงค์ที่ไร้กาจและสะดวกมากๆแต่ข้อเสียของมันก็คือการดูดกลืนพลังชีวิตโดยรอบนี่แหละบาสกล่าวไว้ว่าเครื่องแปลงวิญญาณเนี่ยนอกจากจะเป็นเครื่องมือที่สะดวกสบายแล้วมันยังถือว่าเป็นศัตรูตามธรรมชาติอีกด้วยโดยความลึกลับของคำสาปที่ไม่มีทางแก้ได้บวกกับเทคโนโลยีจากโลกนี้ที่อาจจะมีอะไรร้ายกาจกว่านี้ก็ได้ในอนาคตทำให้ผมคิดว่าคำสาปเนี่ยมันก็ร้ายกาจใช่เล่นเลยนะก็เลยขอยกไว้ที่6เลยละกันนะครับ 5. โลกอสูรฟ้าศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่ามนุษย์ต่างดาวมาถึงยำฉาประจำซีรีส์นี้กันบ้างนะครับกับชาวดาวมาดารามนุษย์ต่างดาวโลกอสูรฟ้าที่การมีอยู่ของมันเพียงตัวเดียวก็สามารถล้มทั้งกองทัพเหล่าจอมปีศาจได้ไม่ยากเย็นเลยโดยรูปลักษณ์ที่ดูฮาๆนุบนิบแบบนี้แต่กลับซ่อนความแข็งแกร่งไว้อย่างมากมายเพียงแค่การชกของมันเพียงหมัดเดียวเนี่ยก็เล่นเอาขี้ว่าแม่ทัพปีศาจบาดเจ็บแทบจะปางตายนอกจากนี้ดวงตาของพวกมันยังสามารถปล่อยแสงเลเซอร์ออกมาตัดศัตรูเป็นพันๆตัวได้ภายในพริบตาพวกมันครองเทคโนโลยีสูงส่งมากจนชาวโลกเนี่ยเทียบไม่ติดเลยครับตัวจริงของพวกมันเกิดจากการรวมดวงวิญญาณหลายดวงเข้าด้วยกันโดยรูปลักษณ์ปกติที่เราเห็นนั้นเป็นเพียงกายหยาบร่างบีบอัดข้อมูลเท่านั้นซึ่งสามารถแยกกับวิญญาณภายในได้อย่างอิสระอีกด้วย
ร่างบีบอัดข้อมูลสามารถเปลี่ยนร่างเพิ่มความแข็งแกร่งได้ด้วยนะครับอย่างในตอนที่ยูกิหนึ่งในอสูรฟ้าเนี่ยต่อสู้กับจาซีเขาได้เปลี่ยนร่างบีบอัดข้อมูลให้กลายเป็นอาวุธอวกาศชินระเพื่อหวังจะเอาชนะจาซีให้ได้นะครับแต่ที่ไหนได้กลับโดนจาซีตบเละเลยครับไม่ใช่เพราะว่าพวกมันอ่อนนะครับแต่เพราะไอ้จาซีเนี่ยมัน OP เกินไปต่างหากโดยในร่างชินระอันนี้นะครับนอกจากจะมีความสามารถแรงดึงดูดผันแปรที่ดูดของรอบข้างเข้าหาตัวได้แล้วยังมีความสามารถในการปลดปล่อยเอเลี่ยนหลายสิบตัวออกมาเพื่อโจมตีเป้าหมายได้อีกด้วยและถึงแม้ว่าจะโดนจาซีกระทืบยับชนิดที่ว่าดูยังไงก็ต้องตายสุดท้ายยูกิมันก็รอดมาได้เฉยเลยครับโดยในภายหลังเราเห็นว่าเจ้ายูกิเนี่ยอยู่ในแคปซูลวิญญาณแทนร่างบีบอัดข้อมูลที่ได้สูญเสียไปในการต่อสู้กับจาซีนั่นเองและนอกจากเจ้ายูกิแล้วเนี่ยก็ยังมีชาวมาดาราอีกเพียบเลยนะครับเจ้าพวกนี้เนี่ยมียันแม่ที่มีรูปทรงเหมือนกับ UFO เลยดูยิ่งใหญ่อลังการแบบสุดๆเปิดตัวยานอย่างเท่ครับแต่ดันโดนสัตว์ประหลาดยักษ์ชนพังไปซะอย่างนั้นผมเลยชอบเรียกเจ้ามนุษย์ต่างดาวชาวมาดาราพวกนี้ว่าเป็นเหมือนกับยำฉาประจำซีรีส์ครับคือมันเก่งนะเก่งมากๆด้วยแต่แม่งแพ้ตลอดเป็นเสมือนไม้บรรทัดเอาไว้วัดพลังของคนที่จัดการมาได้ซะมากกว่าคือนอกจากแพ้ไดโคคุซันและจาซีแล้วมันยังโดนเร็วกันของโลกคำสาปเล่นงานอีกคือนอกจากตอนเปิดตัวที่มันโคตรจะเท่โคตรจะแบดแอสแล้วเนี่ยบทที่เหลือของมันนะครับแม่งเป็นตัวโดนทั้งนั้นอันดับที่4โลกมหาภัยศัตรูตามธรรมชาติก็คือสัตว์ประหลาดยักษ์ไดโคคุซันโลกมหาภัยนะครับจะมีฟีลลิ่งเหมือนกับโลกธรรมดาของพวกเราเลยนั่นเองนะก็คือไม่มีพลังพิเศษใดๆเป็นโลกปกติแค่อยู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดมาเดินเหยียบย่ำเหยียบเมืองโดยที่รัฐบาลไม่มีทางจัดการพวกมันได้เลยและสัตว์ประหลาดที่มาเหยียบย่ำเมืองพวกเขานั้นมันมีชื่อว่าไดโคคุซันมันมีขนาดตัวที่ใหญ่สูงเสียดฟ้ารูปร่างมีความคล้ายคลึงกับเต่านิดหน่อยฟิลแบบพวกกาเมล่าไม่ก็พวกกอซิลล่าเลยครับยังไม่แน่ใจว่าตัวของมันเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะคือนอกจากเดินเหยียบบ้านเมืองไปมาเรื่อยๆเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะมีพลังอะไรเท่าไหร่แบบพ่นไฟได้ไหมหรือฟาดหางแล้วเป็นเลเซอร์ไหมอะไรเงี้ยคือยังไม่ได้โชว์อะไรเลยเดินเหยียบบ้านเดินเหยียบเมืองอย่างเดียวแต่แค่นั้นก็คือสุดๆแล้วอะด้วยขนาดตัวของมันที่เหมือนกับภูเขาเดินได้ขนาดนั้นบวกกับผิวหนังของมันที่แข็งแบบสุดๆชนิดที่ว่าแม้แต่ชาวมาดาราเนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยแม้แต่น้อยครับคือมีชาวมาดาราตัวหนึ่งเนี่ยพุ่งใส่มันเต็มๆนะผลสรุปก็คือกลับมาหัวจมดินซะเองอ่ะคิดดูดิและแค่เพียงไดโคคุซันเดินผ่านยันแม่ UFO ของชาวมาดารานะคือยันแม่ UFO คือพังภายในพริบตาเลยการปรากฏตัวของไดโคคุซันเพียงไม่กี่หน้ากระดาษนะครับทำให้โลกของเวอร์ซัสเนี่ยถึงกับสั่นสะเทือนเลยทีเดียวแม้แต่พระเจ้าก็ยังต้องหันมาสนใจมันนะคิดดูดิในเรื่องปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีใครที่จะต่อสู้กับไดโคคุซันเป็นเรื่องเป็นราวนะผมก็เลยยังไม่สามารถวัดความแข็งแกร่งของมันได้มากขนาดนั้นข้อเสียของมันเนี่ยก็คงจะเป็นด้านสติปัญญาละมั้งที่ดูจะเป็นแค่สัตว์เดรัจฉานที่ทำอะไรก็ดูเหมือนทำตามสัญชาตญาณไปหมดเลยในอนาคตมันอาจจะโดนเผ่าพันธุ์ที่เหลี่ยมหนาเนี่ยเล่นงานที่จุดอ่อนที่ตอนนี้ยังไม่เปิดเผยก็ได้นะครับคือผมเดาเองนะว่าตัวใหญ่ขนาดนี้มันอาจจะมีจุดอ่อนใหญ่ๆอยู่บ้างก็ได้แล้วถ้ามันโดนเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดเล่นงานเนี่ยมันก็อาจจะแพ้ก็ได้นะก็เลยให้ความแข็งแกร่งของมันเนี่ยอยู่ที่4นั่นเองนะครับ3โลกจักรกลศัตรูตามธรรมชาติก็คือหุ่นยนต์โลกจักรกลนับว่าเป็นโลกแรกเลยนะครับหลังการหลอมรวมนะที่ปรากฏออกมาภายในเรื่องโดยศัตรูตามธรรมชาติก็คือเหล่าหุ่นยนต์จักรกลที่ในตอนแรกมันดูไม่ได้แข็งแกร่งมากขนาดนั้นน่ะเพียงแค่กองทัพจอมมารที่นำโดยคิวาก็เพียงพอแล้วที่จะปราบพวกมันลงได้อาจจะเพราะมันเป็นเพียงหุ่นยนต์ที่ทำตามโปรแกรมที่ถูกป้อนไว้ความยืดหยุ่นก็เลยดูมีค่อนข้างน้อยและด้วยจำนวนที่ดูไม่ได้มีมากมายนักเลยคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งบวกกับบทแม่งหายาวๆไปเลยครับหลังจากจบเล่ม1อันนี้คือความคิดของผมนะแต่ที่ไหนได้ครับพอมันปรากฏตัวออกมาอีกทีหนึ่งในเนื้อเรื่องช่วงหลังช่วงประมาณเล่ม6เนี่ยที่ต่อสู้กับพวกจอมมารมันทำให้ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนความคิดเรื่องความแข็งแกร่งพวกมันโดยด่วนเลยครับเนื่องจากพวกมันมีจำนวนมหาศาลมีโรงงานในการสร้างหุ่นยนต์ออกมาได้เรื่อยๆไม่จำกัดและทุกครั้งที่พวกมันทำการต่อสู้และพ่ายแพ้มันจะทำการส่งข้อมูลการต่อสู้ครั้งนั้นกลับไปที่โรงงานที่ใกล้ที่สุดเพื่อผลิตหุ่นยนต์รุ่นพิเศษที่เรียกว่าเฟรนหรือว่าเพื่อนเนี่ยแหละเฟรนที่นำข้อมูลที่พ่ายแพ้จากรอบที่แล้วไปพัฒนากลบจุดอ่อนที่แพ้ไปทำให้เฟรนที่กลับมาสู้ได้เนี่ยมันจะแข็งแกร่งกว่าเดิมและถ้าหากเฟรนรุ่น2นี้ยังแพ้อีกก็จะนำข้อมูลของรุ่น2เนี่ยไปพัฒนาเกิดเฟรนรุ่น3ที่จะแก้ไขจุดอ่อนของ2รุ่นแรกเอาไว้และถ้ารุ่น3ยังแพ้อีกก็จะเกิดเฟรนรุ่น4เฟรนรุ่น5เฟรนรุ่น6วนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสามารถเอาชนะศัตรูที่เป็นเป้าหมายพวกมันได้ราบคาบที่สำคัญคือ
ความเร็วในการผลิตเฟรนแต่ละรุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับแถมพวกมันไม่ได้มาแค่เฟรนตัวเดียวด้วยทุกครั้งที่เฟรนออกมาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับกองทัพนับหมื่นนับแสนเพื่อออกมาต่อสู้คือยังไงคุณก็ไม่มีวันชนะมันอะยังไงซะคุณก็ต้องแรงหมดก่อนถ้าเกิดว่าคุณไม่โจมตีมันที่โรงงานโดยตรงอะนะซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆจริงๆครับความน่ากลัวของมันจะเห็นได้ชัดที่สุดในเนื้อเรื่องปัจจุบันตอนนี้ก็คือตอนที่เฟรนเนี่ยต่อสู้กับจอมปีศาจทัพที่38 Royal Road ที่ต่างฝ่ายต่างก็มีกองทัพนับหมื่นนับแสนมาชนกันตรงๆในขณะที่ Royal Road อ่อนแอลงเรื่อยๆจากการต่อสู้กับเฟรนรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆฝ่ายหุ่นยนต์ก็มีแต่จะแข็งแกร่งมากขึ้นแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนสุดท้ายแม้ Royal Road จะใช้ทุกสิ่งที่มีก็ไม่สามารถเอาชนะเฟรนได้เลยครับทำให้ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นพลังความแข็งแกร่งต่างๆทั้งด้านจำนวนทั้งความเร็วในการเรียนรู้ปรับตัวนับว่าหุ่นยนต์เนี่ยเป็นศัตรูตามธรรมชาติอีกพวกหนึ่งที่น่ากลัวมากจริงๆครับจุดอ่อนของพวกมันเท่าที่เห็นในตอนนี้นะนั่นก็คือถ้าถูกทำลายโรงงานผลิตหุ่นยนต์ก็เป็นอันจบครับไม่สามารถผลิตเฟรนขึ้นมาสู้ต่อได้อีกแต่โรงงานของพวกมันนั้นก็มีหลายแห่งอีกนั่นแหละทำให้ถ้าจะทำลายทั้งหมดในทีเดียวเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากอีกเหมือนกันครับอันดับที่2โลกแดนมารศัตรูตามธรรมชาติก็คือเผ่าปีศาจนะครับคือศัตรูดั้งเดิมของโลกในเวอร์ซัสเป็นเหล่าศัตรูที่ผู้กล้าต้องไปปราบให้ราบคาบเพื่อนำยุครุ่งเรืองของมนุษย์กลับคืนมาเนื่องจากจอมปีศาจทั้ง47ตนและกองทัพได้ทำการยึดครองโลกนี้ไว้เกือบจะหมดแล้วโดยที่เผ่าปีศาจจะมีผู้ครองอำนาจสูงสุดอยู่เบื้องบนก็คือจอมราชาปีศาจเบียคุโอผู้แข็งแกร่งอย่างหาที่สุดไม่ได้โดยที่ข้อมูลของเขาในตอนนี้นะครับยังมีอยู่น้อยมากเรารู้แค่เพียงว่าราชาปีศาจทั้ง47ตนเนี่ยเคารพเบียคุโอเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าราชาปีศาจตนนั้นจะมีนิสัยเย่อหยิ่งยัโสโอหังอะไรขนาดไหนแต่ถ้าพูดถึงชื่อเบียคุโอขึ้นมาเนี่ยราชาปีศาจทุกตนจะแสดงออกถึงความภักดีอย่างหาที่สุดไม่ได้อยู่เสมอครับโดยตัวละครที่เด่นๆของเผ่าพันธุ์นี้นะนั่นก็คือราชาปีศาจลำดับที่11แห่งกองทัพราชาปีศาจจาซีซึ่งเป็นราชาปีศาจที่ฮาโลตัวเอกของเรื่องของเรานะครับต้องไปปราบในตอนแรกนั่นเองนะซึ่งฮาโลเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้จาซีเอาจริงได้เลยแม้แต่น้อยครับเรียกได้ว่าแพ้ยับแขนขาดอีกต่างหากเราเพิ่งจะได้เห็นจาซีเอาจริงในเนื้อเรื่องตอนที่สู้กับยูกีที่เป็นชาวมาดารานี่เองนะครับในตอนนั้นเนี่ยจาซีคือต้องแก้แค้นให้กับพรรคพวกตัวเองนะที่โดนยูกีฆ่าตายหมดแล้วก่อนหน้านี้คือยูกีเนี่ยมันก็โชว์เทพสังหารกองทัพราชาปีศาจของจาซีเนี่ยไปแบบทั้งกองทัพเลยก็ว่าได้ดูแบบโคตรเทพโคตรอันตรายเป็นตอนเปิดตัวของพวกมาดาราแล้วก็ยูกีเลยก็ว่าได้แต่พอหลังจบตอนมันเปิดตัวเจอจาซีเท่านั้นแหละไอยูกีเละเป็นขี้เลยครับแล้วคือช่วงแรกเนี่ยจาซีมันยังไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำนะเพราะว่าจาซีเนี่ยมันจะมีเกาะอยู่ที่ไหล่นะครับที่ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นแค่ของประดับเฉยๆแต่ไม่ใช่ครับเจ้าเกราะนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ดูดซับพลังของจาซีเอาไว้ไม่ให้จาซีเนี่ยปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาได้และเมื่อจาซีทำการถอดเกราะตัวนี้ออกมาเนี่ยไม่ว่ายูกีจะทำอะไรจะแปลงร่างจะอะไรคือไม่สามารถเอาชนะจาซีได้แม้แต่น้อยครับกลายเป็นลูกไก่ในกำมือเลยแหละผลสุดท้ายโดนหมัดต่อยรัวของจาซีเล่นงานไปร่างบีบอัดข้อมูลของเจ้ายูกีเนี่ยเละไม่มีชิ้นดีเลยโดยที่ในตอนนั้นเนี่ยตัวของจาซีเนี่ยยังไม่ได้เปิดโหมดรีลีสได้ซ้ำอันนี้ผมลืมเล่าไปคือเผ่าปีศาจระดับสูงทุกๆตัวเนี่ยเขาจะสามารถแปลงร่างได้2โหมดครับนั่นก็คือ1โหมดรีลีสหรือเป็นการปลดปล่อยเฉพาะส่วนก็ตามชื่อเลยครับมันจะเป็นการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาแค่บางส่วนอาจจะเป็นบริเวณแขนบริเวณขาอะไรแบบนี้เพื่อให้แข็งแกร่งมากขึ้นชั่วคราวหรือ2 Burst Mode ที่จะเป็นการปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาส่งผลให้รูปลักษณ์และพลังแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างมหาศาลหลังจากที่ตบยูกีเละไปแล้วเนี่ยจาซีก็ได้ต่อสู้กับกิงแบ็กหรือผู้นำสูงสุดของเผ่าคนยักษ์ต่อเลยซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเพราะถูกราชาปีศาจนูโดวาร์ปกิงแบ็กออกไปก่อนเลยทำให้ไม่รู้ผลนะว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันแต่ดูจากการที่จาซีสามารถรับมือกับหมัดของกิงแบ็กโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนักแค่กระเด็นไปไกลมากเฉยๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจาซีเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆครับแล้วคุณอย่าลืมนะว่าจาซีเนี่ยเป็นแค่ราชาปีศาจลำดับที่11เท่านั้นยังมีราชาปีศาจที่เก่งกว่าจาซีถึง10ตนด้วยกันที่ยังไม่ปรากฏตัวออกมาเลยและยังไม่นับจอมราชาปีศาจอย่างเบียคุโอด้วยซ้ำและก็ไม่ใช่ว่าราชาปีศาจลำดับที่12ถึง47จะอ่อนนะครับก็ไม่ได้อ่อนอยู่ดีนะขึ้นอยู่กับสถานการณ์มากกว่าผมคิดว่าเพราะราชาปีศาจแต่ละตนเนี่ยย่อมต้องมีลูกน้องเป็นของตนเองมีกองทัพของพวกเขาที่แบบมีความสามารถที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเผ่าปีศาจเนี่ยน่ากลัวสุดๆจริงๆครับ
มาถึงศัตรูตามธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุดอันดับหนึ่งของเรากันแล้วนั่นก็คือโรคพาพิโรธหรือศัตรูตามธรรมชาติก็คือพระเจ้าเมื่อใดก็ตามที่มนุษยชาติเกิดความสิ้นหวังถึงขีดสุดเมื่อทำทุกอย่างที่ทำได้ไปแล้วมนุษยชาติจะเริ่มสวดมนต์อ้อนวอนภาวนาต่อพระเจ้าตามสัญชาตญาณที่เชื่อว่าจะต้องมีใครสักคนคอยเฝ้ามองเราและช่วยเหลือเราอย่างแน่นอนสองมือเริ่มประกบภาวนาจรดที่อกหลับตาและอ้อนวอนถึงพระองค์แต่พระเจ้าที่ควรจะเป็นตัวแทนของความเชื่อเป็นตัวตนความนามธรรมเท่านั้นกลับมีตัวตนอยู่จริงในโลกของเวอร์ซัสครับและเมื่อซูเปอร์เวิร์มที่เกิดจากพาราไซต์รวมร่างกับมียักษ์อหังการของป่าแดงเนี่ยออกอาละวาดทำเหล่ามนุษย์ทั้งหลายไร้ซึ่งการตอบโต้เมื่อนั้นนะครับพวกเขาจึงเริ่มสวดภาวนาท่ามกลางเสียงคัดค้านของนาวไลผู้มาจากโลกพระพิโรธแต่ด้วยจำนวนของคนที่สวดภาวนาเป็นจำนวนมากเนี่ยทำให้นาวไลไม่สามารถหยุดการภาวนาครั้งนี้ได้ทันครับไม่นานหลังจากนั้นมันก็ได้มีดวงตาขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากท้องฟ้าหมู่ตึกร้างรวมตัวขึ้นกลายเป็นภูเขาไฟขนาดมหึมาเสี้ยววินาทีต่อมาได้มีมือขนาดยักษ์โผล่มาจากท้องฟ้านำซ่อมมาจิ้มที่ซูเปอร์เวิร์มศัตรูที่ไม่มีใครในบริเวณนั้นต่อกรได้แม้แต่คนเดียวแต่มันกลับถูกซ่อมจิ้มอย่างง่ายดายพร้อมทั้งนำไปปิ้งให้สุกในบ่อตึกภูเขาไฟก่อนจะนำเนื้อนั้นกินเข้าปากอย่างอร่อยโดยมีใบหน้าลึกลับขนาดมหึมากินมันเข้าไปไม่ต้องสงสัยเลยครับสิ่งนั้นคือพระเจ้าผู้มาโปรดลูกแกะผู้น่าสงสารทั้งหลายต่อมาร่างที่แท้จริงของพระเจ้าได้ทำการร่อนลงมาหามนุษย์ทั้งหลายที่สวดอ้อนวอนต่อพระองค์ทำให้เราได้รู้ว่าพระเจ้าผู้นี้มีพระนามว่ายาโอสึเมื่อพระเจ้าปรากฏตัวออกมาแล้วท่านก็สามารถคายซูเปอร์เวิร์มออกมาเหลือตัวจิ๋วๆได้อย่างง่ายดายยาโอสึท่านมีนิสัยขี้เล่นและพร้อมที่จะทำคำปรารถนาของมนุษย์ให้เป็นจริงพรที่ท่านมอบให้เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับช่องโหว่ของพรและเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยวเช่นมีมนุษย์ของโลกไร้กฎขอว่าอยากได้ของกินที่กินเท่าไหร่ก็ได้จนกว่ากระเพาะจะพังทันใดนั้นก็มีของกินมหาศาลอยู่ในร่างกายของผู้ขอพรทะลักออกมาทางปากก่อนจะเสียชีวิตลงอีกคนหนึ่งขอว่าให้ช่วยชุบชีวิตน้องชายที่ตายไปแล้วให้หน่อยปรากฏว่ามีหัวของน้องชายที่ตายไปแล้วเนี่ยงอกซ้อนออกมาที่หัวของผู้ขอพรอย่างบิดเบี้ยวและน่าสยดสยองเป็นอย่างมากจนไม่แน่ใจว่าร่างนั้นแค่เสียสติไปหรือเสียชีวิตไปเลยคนสุดท้ายขอบ้านที่ปลอดภัยแต่เมื่อเห็นสภาพของเพื่อนที่ขอพรก่อนหน้านี้ถึงกับอยากถอนพรทิ้งเลยนะครับแต่มันไม่ทันแล้วครับพระเจ้าได้ประทานพรเสร็จอย่างรวดเร็วโดยการมอบที่อยู่แสนวิเศษให้กลายเป็นอาณาจักรแห่งพระเจ้าขึ้นมาโดยที่อาณาจักรแห่งนี้จะถูกปกครองด้วยพระเจ้าเองนั่นแหละดูไปดูมาเนี่ยมันก็คล้ายกับเมืองฟาวโคเนียของกรีฟีฟในเรื่องเบอร์เซิร์มกันนะหลังจากที่ประธานอาณาจักรขึ้นมาแล้วท่านโอยาสึได้นั่งที่บัลลังก์พร้อมพูดขึ้นมาว่าหลังจากนี้พระเจ้าจะอยู่กับพวกเจ้าเองเหมือนจะเป็นคำพูดที่ทำให้อุ่นใจเลยนะครับแต่จากที่เห็นมาเนี่ยเรียกได้ว่าพวกมนุษย์อาจจะเข้าใกล้ความตายมากกว่าที่เคยมาตลอดเลยก็ว่าได้นะเพราะแม้ว่ามนุษย์กลุ่มนี้จะดูปลอดภัยแล้วเนี่ยแต่แค่คำพูดคำจาหรือการแสดงท่าทางขัดใจพระเจ้าแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยผมก็คิดว่ามนุษย์เหล่านี้นะครับสามารถตายได้ทุกเมื่อเลยแล้วพอเป็นแบบนี้แล้วใครมันจะไปอยากอยู่ที่อาณาจักรนี้กันล่ะครับด้วยอำนาจที่เวอร์จนสามารถเสกหรือทำลายอะไรก็ได้ตามใจนึกเพียงแค่คิดแบบนี้เนี่ยก็ยังนึกไม่ออกจริงๆนะครับว่าจะมีตัวละครไหนในเรื่องที่ทรงพลังจนเอาท่านผู้นี้ลงในตอนนี้เวลานี้เลยเนี่ยผมก็เลยขอจัดให้พระเจ้าแข็งแกร่งที่สุดในความคิดเห็นของผมณตอนนี้เลยแล้วกันนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับความแข็งแกร่งของศัตรูตามธรรมชาติในเรื่องของเวอร์ซัสขอย้ำกันอีกทีนะครับว่านี่มันไม่ใช่แฟกต์นะครับแต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแค่เพียงเท่านั้นถ้าใครคิดเห็นเหมือนหรือต่างจากผมยังไงเนี่ยก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้อ่านกันหน่อยละกันนะครับที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นเหมือนหรือต่างจากผมยังไงบ้างบางตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะอ่อนเพื่อนๆอาจจะคิดว่าบางทีมันน่าจะเก่งกว่านี้นะอะไรแบบนี้ก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันละกันขำๆสนุกๆระหว่างรอตอนใหม่ออกนะถ้าเกิดว่าตอนใหม่ออกเนี่ยลิสต์ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้อยู่เสมอแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าผมให้ข้อมูลผิดไปตรงไหนยังไงเนี่ยผมต้องขออภัยทุกคนล่วงหน้าด้วยจริงๆนะครับคุณสามารถแก้ความเข้าใจผิดให้ผมได้ที่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันเลยสำหรับวันนี้ผมเบนจากอันแคนดี้บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ